ไฮไลท์ของเราเนี่ยคือข่าวตอนนี้มันมีความเคลื่อนไหวมากมายว่าคุณกรณ์ จติกาวนิชเนี่ยจะย้ายพรรคนะฮะโดยข่าวตอนนี้มันมีรายงานความเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าคุณกรณ์เนี่ยได้หารือกับกลุ่มนักธุรกิจที่สนิทสนมกัน โดยเฉพาะนายทัศพลบาลเวตหรือโจแอร์เอเชียอดีต CEO สายการบินแอร์เอเชียที่สนใจเข้าสู่สนามการเมืองเพื่อจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่นะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสมาระยะหนึ่งก่อนเงียบหายไปนะฮะแต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและนอกจากนี้ยังมีการติดต่อไปยังสสพรรคอนาคตใหม่ ที่พอมีความเป็นไปได้ที่จะร่วมงานกับนายกรณ์นะโดยตั้งพรรคของนายกรณ์แล้วก็คาดการณ์ว่าหากอนาคตใหม่โดนยุบจริงก็จะสามารถทาบทามสสพรรคอนาคตใหม่มาร่วมงานได้นะโดยขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมีแกนนำพรรคพลังประชารัฐพยายามทาบทามนายกรณ์ให้มาร่วมวางยุทธศาสตร์ในนามพรรคพลังประชารัฐรัฐบาลแต่นายกรณ์นั้นปฏิเสธนะครับนายกรณ์ให้สัมภาษณ์กรุงเทพธุรกิจสั้นๆนะครับว่าตอนนี้ข่าวลือคงเป็นข่าวลือผมขอตอบตามข้อเท็จจริงว่าตอนนี้ยังเป็นสสประชาธิปัตย์สัปดาห์เข้าสภาเพื่อร่วมพิจารณาพรบงบประมาณในวาระ2และวาระ3ก็แค่นี้นะฮะแล้วก็ยังมีการทวีตนะฮะบอกว่าผมยังเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะฮะมีคนคุยด้วยเรื่องตั้งกลุ่มตั้งพรรคจริงนะฮะทุกคนล้วนมีความอยากเห็นประเทศพัฒนาแต่กรุณาขอกลับไปดูข้อ1นะฮะ3นะพลังประชารัฐไม่เคยทาบทามผมให้ไปทำอะไร4ไม่เคยทาบทามใครจากพรรคอนาคตใหม่และ5ประชาธิปัตย์ไม่เคยทาบทามผมให้ลงผู้ว่ากทมนะฮะฮะตอนนี้ยังอยู่ประชาธิปัตย์ยังไม่คิดทำพรรคหรอกเพราะมันยังไม่ใกล้เลือกตั้งอันนี้ผมต่อเองนะฮะว่าคุณกรณ์กำลังพูดอะไรระหว่างบรรดาพีรพงศ์ก็ทำอย่างนี้ไหมพีรพงศ์ก็ไม่เคยบอกว่าจะออกจากประชาธิปัตย์ใช่แล้วก็ออกเลยไงนะฮะแต่ผมจะบอกให้เลยว่าถ้าคุณกรณ์ยังจะอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณกรณ์จะเน่าเพราะว่าขนาดระดับคุณกรณ์ซึ่งเคยเป็นอธิบดีโทษนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วมาวันนี้ไม่มีราคานะฮะตำแหน่งอะไรก็ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้อยู่ในลูปอำนาจของบรรดาคุณจุรินทร์อะไรต่างๆก็ทางออกของคุณก็มีก็คืออยากไปพลังประชารัฐก็ไปนะฮะนี่คือทางออกเดียวของคุณที่มีอยู่นะกับ2เนี่ยเรื่องของการตั้งพรรคใหม่ผมไม่คิดว่าเป็นข่าวลือหรอกแต่ก็เป็นเรื่องของการหาจังหวะเวลาที่ดีพอเพราะถ้าคุณเปิดตัวเร็วคุณก็ถูกกระทืบเร็วแต่คำถามก็คือว่าโมเดลแบบนี้ยังเวิร์กในประเทศไทยไหมนี่มันคือโมเดล 80 ของประเทศไทยที่นักธุรกิจก่อนยุคคุณทักษิณน่ะนึกออกป่ะหรือก็หลังจากนั้นก็จะมีพรรคแบบนี้พรรคความฝันของธุรกิจเล็กๆนะฮะธุรกิจไม่ให้เล็กธุรกิจที่เป็นแต่ละคนแบบนี้แล้วก็บอกว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและจะเข้าสู่การเมืองโดยการเป็นพรรคเล็กๆแบบนี้อาจารย์พิษลองนึกถึงพรรคอะไรนะเศรษฐกิจใหม่บ้าๆบอๆเองได้6คนนะแล้วพวกนี้เขาได้ 6-7 คนแล้วก็ยังอยู่ในรัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาให้ปริ่มน้ำแบบนี้เนี่ยก็คือเตรียมย้ายข้างไม่แต่ผมกำลังเชื่อว่าก็มีโอกาสที่จะเข้าร่วมรัฐบาลแล้วมีตำแหน่งคนระดับคุณกรณ์เขาคงไม่ได้คิดแค่อยากจะเป็นคนแค่ 5-6 คนน่ะคือความฝันของคุณกรณ์ไม่ใช่เต้พระราม7ไงนึกออกป่ะฉะนั้นผมคิดว่าความฝันของคุณกรณ์คือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วไม่คือเขาคนระดับรัฐมนตรีการคลังขนาดนี้เขาคงจะต้องคิดบริหารประเทศเลยอ่ะคงไม่ใช่เป็นพรรคประเภทเป็นนายกคุณกรณ์เนี่ยนะเขาผิดหวังจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วไงโอ้โหไม่แต่อย่างน้อยเข้าไปเป็นมือเศรษฐกิจเนี่ยเขาคงไม่ได้คิดจะมาทำพรรคแบบน้อมนำเล็กๆอะไรอย่างนี้คุณกรณ์เหรอครับพี่อ้าวคุณกรณ์เนี่ยนะอาจารย์ผมเคยเห็นคุณกรณ์เคยสัมภาษณ์คุณกรณ์ตั้งแต่วันแรกที่เล่นการเมืองตั้งแต่ปีนั้นเนี่ยก็เหมือนพรรคประชาธิปัตย์ทั่วไปพูดได้ดีเพอร์ฟอร์มไม่ได้สักอย่างอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ผมยังเชื่อว่าคุณกรณ์คงไม่ได้คิดแค่จะไปเป็นพรรคเล็กๆคอยประดับคนโน้นคนนี้ดังนั้นเวลาคุณกรณ์ตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่าเขาคงมีอะไรที่แบกไว้เยอะผมว่าไอ้ที่ผมแค่ยกตัวอย่างก็คือว่าความเป็นไปได้มันสูงด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่มันจะเป็นพรรคขนาดกลางขนาดย่อมอะไรเติบโตขึ้นมาได้คือแค่ตอนนี้ย้ายพรรคก็จบแล้วถ้าเขาอยากได้แค่นั้นน่ะก็ใช่ก็ไปอยู่พลังประชารัฐนี่เผลอๆได้โอ้โหคราวหน้าปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆแล้วอาจจะได้ตำแหน่งด้วยนะเพราะยิ่งต้องการคนที่มีเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์ทางเศรษฐกิจมาบริหารอยู่แต่ว่าเท่าที่เราเล่นข่าวคุณกรณ์มาหลายปีหลังเนี่ยผมยังนึกไม่ออกว่ากรณ์โมเดลคืออะไรไม่มีไงผมเลยบอกไงว่าแกฝันไปเปล่าถ้าแกบอกว่าแกจะคิดที่จะบริหารประเทศจะไม่ต้องมีเบรกหน้าเลยใช่ไหม